วิทยุกองทัพบกอิสราเอลรายงานโดยอ้างถึงข้อมูลจากหนังสือพิมพ์อัลอักบาร์ในเครือของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนที่ระบุว่าผู้นำตาลิบันได้ให้คำมั่นกับอิหร่านจะส่งนักรบจำนวนหลายพันคนไปยังเลบานอนเพื่อสนับสนุนกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในการต่อต้านอิสราเอลกรณีที่สงครามระหว่างทั้งสองรุนแรงขึ้นทั้งนี้หลังจากการโจมตีทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซากลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็ได้ปะทะกับกองทัพอิสราเอลโดยความขัดแย้งทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและเช่นเดียวกับกลุ่มฮามาสกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก่อนหน้านี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผู้นำตาลิบันและฮามาสได้จัดการประชุมหลายครั้งโดยกลุ่มตาลิบันแสดงการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ในการต่อต้านอิสราเอลและในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายฮัสซันคาเซมิโกมิผู้แทนพิเศษของอิหร่านในอัฟกานิสถานกล่าวว่าแม้อัฟกานิสถานจะไม่ได้อยู่ใกล้กับฉนวนกาซาแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแกนต่อต้านซึ่งหมายถึงกลุ่มที่สนับสนุนการต่อสู้กับพันธมิตรตะวันตกและอิสราเอลทั้งนี้กลุ่มตาลิบันและอิหร่านนั้นยังคงรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดโดยเจ้าหน้าที่อิหร่านและกลุ่มตาลิบันเดินทางระหว่างกันหลายครั้งในช่วง3ปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์กำลังร้อนระอุภาคภารกิจของอิหร่านในสหประชาชาติก็ได้โพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียระบุว่าการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบใดๆก็ตามโดยรัฐบาลอิสราเอลที่อาจจะทำให้ภูมิภาคนี้เข้าสู่สงครามครั้งใหม่ซึ่งผลที่ตามมาคือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของเลบานอนรวมถึงดินแดนที่ถูกยึดครองในปี 1948 แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสงครามครั้งนี้จะมีผู้แพ้ในขั้นสุดท้ายเพียงผู้เดียวซึ่งก็คือระบบไซออนิสต์หรืออิสราเอลนั่นเองเพราะฮิซบุลเลาะห์มีความสามารถในการปกป้องตัวเองและเลบานอนสำหรับแถลงการที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียครั้งนี้ของอิหร่านเกิดขึ้นเนื่องจากนายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลกล่าวว่าในไม่ช้าเราจะทำการตัดสินใจที่จำเป็นเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับกลุ่มเลบานอนโลกเสรีจะต้องยืนหยัดอย่างไม่มีเงื่อนไขกับอิสราเอลในการทำสงครามกับแกนแห่งความชั่วร้ายที่นำโดยอิหร่านและอิสลามหัวรุนแรงสงครามของเราก็จะเป็นสงครามของคุณเช่นกันทั้งนี้ความรุนแรงได้เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนจนสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮิซบุลเลาะห์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและล่าสุดเมื่อวันศุกร์ฮิซบุลเลาะห์ก็อ้างว่าได้เปิดปฏิบัติการทางทหารหลายครั้งต่ออิสราเอลรวมถึงการโจมตีด้วยโดรนที่มุ่งเป้าไปที่กองกำลังอิสราเอลที่อยู่ในฐานทัพชายฝั่งทางฝั่งตะวันตกของชายแดนด้วยนอกจากนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฮัสซันนัสรุลเลาะห์หัวหน้ากลุ่มฮิซบุลเลาะห์เขาออกแถลงการระบุว่าหากกองทัพอิสราเอลเข้าสู่สงครามในเลบานอนทางกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็จะใช้จรวดและโดรนเพื่อโจมตีเป้าหมายทั่วดินแดนทั้งหมดของอิสราเอลกลุ่มฮิซบุลเลาะห์จะทำสงครามโดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจไม่มีกฎเกณฑ์และไม่มีเพดานทางกลุ่มจะปฏิบัติการต่อกองทัพอิสราเอลต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะยุติสงครามในฉนวนกาซาขณะเดียวกันเพจเจาะลึกตะวันออกกลางก็ได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมไว้อย่างน่าสนใจด้วยว่ากลุ่มติดอาวุธต้านมะกันในอิรักแสดงความพร้อมร่วมแจมในสงครามเลบานอนเคียงข้างฮิซบุลเลาะห์นอกจากนี้ยังมีแตะหนีบเยเมนกองกำลังคูร์ดอิหร่านกองกำลังฟาเตมียูนในซีเรียแสดงความพร้อมฝ่ายฮิซบุลเลาะห์ก็แจ้งว่าขอบคุณมากแต่กำลังพลของเรามากกว่า100,000 นายน่าจะพอรับมือแม้สถานการณ์เลวร้ายที่สุดด้านมะกันขนเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ B-52 มาประจำการที่ฐานทัพอากาศอินเจลิกตุรกีเพื่อรับมือกับสงครามอิสราเอลเลบานอนที่อาจปะทุขึ้นในเร็ววันนักวิเคราะห์มองว่ามะกันอาจจะลงสนามโจมตีฮิซบุลเลาะห์เคียงบ่าเคียงไหล่อิสราเอลหรือพูดง่ายๆยักษ์รุมมดคันไฟมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ